ตอนราชองค์การถูกโยนเข้าหน้าบ้านข้ากำลังนอนดูมดขนรังอยู่ในลานม้วนราชองค์การสีทองตกข้างหน้าทันทีตะโกนเสียงแหลมพ่อแม่ข้าคุกเข่าลงพร้อมกันโขกหัวดังตึงๆข้ายืนฟังเสียงเล็กหลานนั้นประกาศหญิงสามัญเหยวกระวงกิริยางดามรูปโฉมงามพร้อมทรงแต่งตั้งเป็นหองเห่าให้เลือกวันดีเข้าวังจบราชองค์การรอบข้างเงียบกริบพ่อข้าหน้าซีดเหมือนใบไม้ร่วงพระมเหสีรีบคุกเข่าขอพระทัยสิห้ามขัดราชองค์การโทษประหาร9ชั่วโคตรนะแม่ข้าส่งเสียงอึกอักในลำคอแล้วไปหลบอยู่หลังพ่อกลับไปบอกเขาใครอยากไปก็ไปข้าไม่ไปทันทีตกใจจนคลานหนีไปพ่อข้าแทบสุดลงพื้นนิ้วสั่นๆชี้มาที่ข้าเจ้าเสียสติหรือนั่นคือฮ่องเต้คือจันเฟิงชื่อนั้นเหมือนหนามแทงลึกเข้าหัวใจข้าจันเฟิงคือเพื่อนวัยเด็กของข้าตอนเขาอายุ7 ขวบพ่อเขาพลาดถูกค้อนฟาดจนสิ้นใจแม่เขาร้องให้จนตาบอดไม่นานก็จากไปร้านตีเหล็กข้างบ้านข้าเหลือเพียงเขาที่สูงกว่าถังน้ำไม่เท่าไรแม่ข้าสงสารจึงยกโจ๊กข้าวฟ่างไปให้เขาหลบมุมไม่ยอมกินข้าคว้าช้อนไม้ยัดใส่มือเขาไม่กินก็อดตายแล้วใครจะเผากระดาษให้พ่อแม่เจ้าเขาเหลือบมองข้าแววนั้นไม่เหมือนเด็กเลยแล้วเขาก็ยกชามขึ้นสดอึกใหญ่น้ำข้าวเลอะเต็มหน้าตั้งแต่นั้นมาบนโต๊ะบ้านข้าก็มีชามเพิ่ม1 ใบและมีเพื่อนเงียบๆเพิ่มอีกคนหัวหมู่บ้านมีลำธารเล็กๆข้าลากเขาไปจับกุ้งเขาก้มหน้าถกขากางเกงถึงต้นขายืนอยู่ในน้ำทีละครึ่งวันข้าถือตะกร้าเก่ากระโดดอยู่ริมฝั่งจันเฟิงทางนี้ตรงนี้มีปลาตัวอ้วนพ่นฟองเขาพุ่งลงน้ำทันทีน้ำกระเซ็นใส่หน้าข้าพอโผล่ขึ้นมาในมือกำปลาหลี่แน่นในที่สุดใบหน้าเขาก็มีชีวิตชีวาเหยากระวงรับไปเขาโยนปลาขึ้นฝั่งปลาดิ้นอยู่ในโคลนข้ากระโจนไปจับหางปลาฟาดเพี้ยแก้มข้าแสบไปหมดเขาปีนขึ้นฝั่งมองโคลนบนแก้มข้าแล้วก็ยิ้มออกมานั่นเป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเขายิ้มข้าต้องการแค่เจ้าวันเวลาผ่านเหมือนลำธารหน้าหมู่บ้านไม่ช้าไม่เร็วจันเฟิงโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนต้นกล้าต้องฝนฤดูใบไม้ผลิพูดน้อยแต่แข็งแกร่งเขารับเตาเหล็กเก่าของพ่อไว้เสียงตีเหล็กปังๆดังขึ้นอีกครั้งชาวบ้านชอบแซวเขาไอ้หนูช่างเหล็กอย่าเป็นเหมือนพ่อเจ้านะเขาก้มหน้าตีเหล็กสะเก็ดไฟกระจายไม่พูดสักคำมีแต่ข้าที่รู้มีโค้งที่เขาตีแข็งและคมมากฟันฟืนไม่เปลืองแรงขวานที่เขาตีผ่าไม้แข็งก็ไม่บินปีนั้นเกิดภัยพิบัติหนักตั๊กแตนบุกทั้งตำบลเหลืองเต็มภูเขาไปหมดกินข้าวจนเกลี้ยงกินกิ่งไม้จนล้นคนหิวจนตาลุกวาวชาวบ้านทยอยตายเริ่มจากคนแก่แล้วก็เด็กเล็กแม่ยืนน้ำข้าวหยาบครึ่งชามสุดท้ายให้ข้ากับจันเฟิงมองน้ำข้าวใสจนเห็นก้นชามข้ากลืนน้ำลายได้ครั้งเดียวเขาก็ลุกขึ้นคว้าค้อนเหล็กหนักที่สุดตรงมุมผนังจะไปไหนจันเฟิงข้าจะไปล่าหมีดำเจ้าจะอดตายนะเขาไม่หันกลับมาเดินฝ่าราตรีเข้าป่าลึกไปคืนนั้นข้ากอดเขานั่งอยู่ที่ธรณีประตูฟังลมหนาวหวิดหวิวใจแทบหลุดจากอกตอนรุ่งสางเสียงฝีเท้าหนักๆใกล้เข้ามาจันเฟิงลากขาข้างหนึ่งที่เต็มไปด้วยเลือดบนหลังแบกเนื้อหมูป่าครึ่งตัวเขาโยนเนื้อลงบนพื้นโคลนกลิ่นคาวฉุนจนสำลักเขาฝืนยืนอยู่และสุดลงกับโคลนที่เท้ามีแผลลึกยาวเห็นกระดูกขาวโพลนนี่ให้เจ้าถุงผ้ายังอุ่นอยู่เหลือไออุ่นจากตัวเขาข้ามือสั่นค่อยๆเปิดดูข้างในคือท้อป่าสีแดงสดหลายลูกเปลือกช้ำจนแตกข้าปีนไปเจอบนต้นไม้เฟิงเจอได้แค่นี้ข้าประคองท้อแดงเหล่านั้นน้ำตาหยดลงบนหลังมือเนื้อหมูป่าช่วยชีวิตคนไปครึ่งหมู่บ้านแผลของจันเฟิงรักษาอยู่นานครึ่งปีกว่าจะหายเขายังตีเหล็กเหมือนเดิมยังพูดน้อยเหมือนเดิมแต่สายตาที่มองข้าเริ่มเปลี่ยนไปปีที่ข้าอายุ20แม่สื่อเริ่มเหยียบประตูบ้านข้าจนพังแม่นางคนนี้งามจริงๆเหมาะกับคุณชายใหญ่ตระกูลหวังฝั่งตะวันตกของหมู่บ้านที่สุดลูกชายคนรองตระกูลเจ้าเป็นขุนนางมีเงินเดือนหลวงแต่งไปก็สบายทั้งชาติแม่ข้ายิ้มหวานรับทุกคำข้าหลบไปให้อาหารเป็ดข้างบ้านไม่กล้าเหลือบดูจันเฟิงที่ตีเหล็กอยู่เสียงค้อนดังปังๆหนักขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆเย็นวันหนึ่งเขามาขวางข้างอกกำแพงบ้านเหยากระวง
อย่าแต่งงานรอข้า รออะไร รอข้า ให้เจ้ามีข้าวขาวกินทุกมื้อ ตอนนี้ข้าก็กินอิ่มอยู่แล้ว แต่ว่าข้าอยากให้เจ้ามีสิ่งที่ดีที่สุด ในลมหายใจเขามีกลิ่นเหล็ก มีกลิ่นเหงื่อเปรี้ยวๆ และมีความรู้สึกร้อนแรงที่พูดไม่ถูก เขาไม่ได้ให้ข้ารอนานนะชายแดนเกิดสงคราม ประกาศเกณฑ์ทหารของทางการติดถึงหัวหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่เลยจับคนทีละบ้าน ในหมู่บ้านร้องให้คร่ำครวญกันระงม จันเฟิงไม่พูดสักคำ ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านแลกใบสมัคร ตอนเขาออกจากหมู่บ้านข้าไปส่งแถวทหารยาวเหมือนงู จันเฟิงข้าวิ่งไปยัดรองเท้าคู่หนึ่งใส่อกเขา ต้องมีชีวิตกลับมานะ ได้ข้ารับปากได้กองทัพออกเดินทางทรายเหลืองคลุ้มฟ้า เขาเดินไปไม่กี่ก้าวก็หยุดกระทันหันหันกลับมามองข้าเหยากระวงรอข้าชนะกลับมาแต่งกับเจ้า3 ปีผ่านไปไร้ข่าวคราวมีคนลือว่าเขาตายในพายุหิมะหนาวเหน็บที่ปักกิ่งมีคนเดาว่าเขากลายเป็นกบฏถูกตัดมือไปแล้วพ่อแม่ข้าสายหน้าแล้วเริ่มจัดหาคู่ให้ข้าอีกข้ามองร้านตีเหล็กที่สุดโทรมลงทุกวันช่วยเช็ดแท่นเหล็กกับค้อนที่ฝุ่นจับให้เขารอดูอีกหน่อยเถอะจะรออะไรรอจนศพเขากลายเป็นดินหรือเขาสัญญากับข้าแล้วต้นฤดูใบไม้ผลิปีที่4สงครามสงบทหารกลับเมืองหลวงข่าวลือพัดเข้าหมู่บ้านฮ่องเต้ใหม่ขึ้นครองราชย์เป็นแม่ทัพหนุ่มที่เก่งกาจมากนำทัพที่เหลือผลักศัตรูออกไปจนหมดทั้งแผ่นดินฉลองชัยเหมือนพบฤดูใบไม้ผลิอีกครั้งไม่มีใครจำช่างเหล็กจนที่ถูกเกณฑ์ไปมีเพียงข้าที่ไปยืนใต้ต้นไม้แห้งหัวหมู่บ้านทุกวันหวังจนใบไม่เหี่ยวร่วงแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาเปลวไฟในใจข้าค่อยๆมอดดับท่านแม่ท่านตัดสินใจเถอะแม่สื่อยิ้มจนแก้มปริอีกครั้งวันที่นางมาที่บ้านหัวหมู่บ้านมีเสียงม้าควบดังสนั่นฝุ่นทรายคลุ้มฟ้าทหารม้าชุดเกราะสง่างามอาวุธสะท้อนแสงวาวับพุ่งดังลมพายุบุกเข้าหมู่บ้านเล็กโทรมๆของเราแม่ทัพหนุ่มผู้นำหน้ากระตุกบังเหียนมองลงมาที่ทุกคนที่นี่มีหญิงสาวชื่อเหยากระวงหรือไม่ท่านแม่ทัพลูกสาวตระกูลหมินชื่อเหยากระวงเจ้ากะเขาเดินมาหาข้ามองข้านิ่งๆจากนั้นก็คุกเข่าลงทันทีข้าน้อยจู่อิงรับราชองค์การมารับพระมเหสีเสด็จกลับวังข้าเหมือนถูกฟ้าผ่ายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านแตกตื่นกันหมดแม่ข้าพุ่งเข้ามาทันทีจู่อิงลุกขึ้นโบกมือทหารด้านหลังยกหีบไม้หนักๆเข้ามาทีละใบฝาหีบเปิดออกทองเงินส่องแสงจนแสบตาอัญมณีหยกวางกองราวกับก้อนหินไร้ค่านี่คือสินสอดที่ฝ่าบาทพระราชทานให้พระมเหสีขอพระมเหสีออกเดินทางทันทีข้าจ้องหีบสมบัติที่แสบตาแล้วมองคันฟางเตี้ยๆของบ้านตัวเองมองเสื้อผ้าขาดๆที่แขวนบนกำแพงลานสามีข้าหล่ะฮ่องเต้ชื่ออะไรพระมเหสีคนผู้นั้นอยู่ที่ใดฝ่าบาทประทับอยู่เมืองหลวงราชกิจยุ่งมากจึงให้ข้าน้อยมารับเสด็จเอาหัวนางกดลงข้าถูกกดหน้าผากลงบนโคลนเย็นเฉียบกลิ่นดินเหม็นคาวพุ่งเข้าจมูกข้าค่อยๆหนีหน้ามองใบหน้าหญิงพยองของจูอิงข้าไม่ไปบอกฝ่าบาทไปข้าโยนราชองค์การถือแล้วคำว่าประหารทั้งตระกูลฟาดเข้ามาเหมือนลมแรงข้าขังตัวเองอยู่ในร้านตีเหล็กของจันเฟิงฝุ่นลอยอยู่ในลำแสงข้าลูกแท่นเหล็กเย็นเฉียบผิวนั้นเหมือนยังเหลือไออุ่นจากมือเขาประตูดังเอียดแล้วถูกผลักเปิดกลิ่นที่คุ้นเคยและแปลกหน้าอย่างยิ่งข้าไม่หันไปมีราชองค์การหรือเห็นแล้วไม่ใช่หรือเขาก้าวเข้าประตูฝีเท้ามั่นคงเหยียบพื้นโคลนฝุ่นจับชายเสื้อเหลืองทองปัดผ่านธรณีเห็นแล้วทำไมไม่รับไม่อยากรับเหยากวงนี่คือบัลลังก์ฮองเฮาตำแหน่งสูงสุดของสตรีทั้งแผ่นดินผู้คนใฝ่ฝันทั้งวันทั้งคืนแต่ข้าไม่ต้องการทำไมในวังเจ้าขาดนางกำนันหรือเจ้าก็รู้ข้าไม่ได้โลภในตำแหน่งแล้วเพราะอะไรสงสารข้าหรือคิดว่าคำที่พูดไว้หน้าหมู่บ้านในอดีตต้องรักษาให้ได้จึงยกเลิกไม่ได้หรือเขาก้าวพรวดเข้ามาร่างสูงใหญ่กดเงาทับข้าแน่นเพราะข้าเคยสัญญากับเจ้าว่าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เจ้านี่หรือสิ่งที่ดีที่สุดของเจ้าขังข้าไว้ในกรงนกทองคำให้ข้าหมอบกราบเจ้าเช้าค่ำให้มองหลังของเจ้า3,000 คนหรือจะไม่มีผู้ใดทั้งนั้นข้
ข้าเคยบอกว่าจะชนะกลับมาแต่งกับเจ้า แต่งกับเจ้า แขนข้าถูกเขาบีบจนปวดร้าวข้ามองอารมณ์รุนแรงที่ปั่นป่วนในแววตาเขา ในนั้นซ่อนความโกรธ ซ่อนความสับสน จันเฟิง ปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยเจ้าไปหรือเยาวกระวงข้ารอเจ้ามา4 ปี ตอนคลานออกมาจากกองศพบนเขา คนที่ข้านึกถึงคือเจ้า ตอนใกล้อดตายในลมหนาว คนที่ข้านึกถึงคือเจ้า ตอนยืนบนกำแพงเมืองพร้อมหัวแม่ทัพศัตรู คนที่ข้านึกถึงก็ยังเป็นเจ้า และตอนนี้ เจ้ากลับบอกให้ข้าปล่อยเจ้าไป เว้นแต่ข้าตาย ข้าถูกพาเข้าวัง ไม่ใช่ขบวนเสด็จหรูหรารถม้าเก่าลากด้วยม้า2 ตัว จูอิงคุ้มกันด้วยตัวเอง กำแพงวังสูงมาก แดงจนแสบตา เหมือนเลือดที่แห้งรัง ประตูแล้วประตูเล่า เหมือนปากเสือที่เปื้อนเลือด สุดท้ายข้าถูกยัดเข้าตำหนักร้างแห่งหนึ่ง ชื่อตำหนักหลานซิงทั้งเก่าและเงียบงัน ในห้องว่างเปล่าเหลือเพียงนางกำนัน2 คน ด้านนอกมีทหารองครักษ์ชุดดำเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ได้ยินว่าเขายุ่งกับการนั่งบนบัลลังก์ทอง และยุ่งกับการรับมือขุนนาง ที่อยากส่งลูกสาวเข้าวัง ข่าวเหล่านี้ฝูหลิวเป็นคนบอกข้านางเป็นคนเดียวในตำหนักที่คุยกับข้าได้ นางเคยถูกช่วยไว้ เป็นสาวงามไร้ชื่อที่ถูกทิ้งไว้ในวัง นางแอบมาที่ตำหนักหลานซิง เอาข่าวข้างนอกมาเล่าให้ฟัง วันนี้ฝ่าบาทเรื่องในท้องพระโรงอีกแล้ว เสนาบดีกรมพิธีการจะส่งลูกสาวเข้าวัง ฝ่าบาทคว้างฎีกาใส่หน้าผากเขาทันที ได้ยินว่าคุณหนูจวนโหบังเอิญพบฝ่าบาทในสวนหลังวัง แล้วลื่นตกสนาม ฝ่าบาทไม่แม้แต่จะมอง หันหลังเดินหนีทันที ฝ่าบาทอาจจะถือพรหมจรรย์เพื่อท่านจริงๆก็ได้ข้านั่งเล่นต้นหญ้าที่ใกล้ตายอยู่ใต้ชายคาข้าไม่เชื่อเรื่องถือพรหมจรรย์ฮ่องเต้ผู้ครองแผ่นดินพูดแบบนั้นน่าขำสิ้นดีแต่ข่าวที่ฝูหลิวนำมาทีละเรื่องล้วนชี้เป็นความคิดเพ้อเจ้อนั้นมุมหนึ่งในใจข้าเหมือนถูกโชคชะตาแทงเข้าเบาๆทั้งเจ็บทั้งเปรี้ยวฝาดปนกับความขมลึกกว่าเดิมยิ่งเขาทำเช่นนี้ดาบที่ชื่อประหารทั้งตระกูลหลังคอข้าก็ยิ่งหนักในที่สุดเขาก็มาหาในคืนมืดที่ฝนพรำไม่มีผู้ติดตามมาเพียงลำพังเปลี่ยนจากฉลองพระองค์เหลืองเป็นชุดดำธรรมดายิ่งทำให้รูปร่างเขาสูงตรงและเย็นชาผ้ามหานาวเย็นเข้ามาทั้งตัวนางกำนัน2 คนตกใจจนซุดลงบนพื้นสั่นเหมือนใบไม้ร่วงเขาโบกมือพวกนางคลานออกไปอย่างลนลานในห้องจึงเหลือเพียงเรา2 คนแสงเทียนไหววูบทิ้งเงาสั่นๆบนใบหน้าเขาดูเหนื่อยล้ามากจริงๆอยู่ที่นี่สบายดีไหมฝ่าบาทสบายเขาเดินมานั่งข้างโต๊ะรินชาชื่อ1 ถ้วยแล้วยกดื่มหมดนิดเดียวตอนเขากลืนรอยเลือดจางๆกระจายอยู่ในหยดน้ำวันสถาปนาฮองเฮาสำนักโหรเลือกไว้4 วันเจ้าดูสิข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าดื้อเรื่องอะไรได้เป็น1 ใต้ล่าครองวังหลังแต่ผู้เดียวยังสงสัยหรือในใจเจ้าคงมีคนอื่นที่สำคัญกว่าคว้าถ้วยชาเย็นบนโต๊ะขว้างใส่เขาไม่หลบไม่ร้องสักคำถ้วยชากระแทกหน้าผากเขาแต่กระจายดังเพลงรอยเลือดจางๆไหลออกมาสีแดงนั้นบาดตาเขาไม่แม้แต่กระพริบตาจ้องข้าเขม็งแววตาทั้งเจ็บทั้งลุกเป็นไฟยังมีความดื้อรั้นลึกจนยังไม่ถึงจนแทบพังทลายทำร้ายพอหรือยังไม่พอข้ามองแผลบนหน้าผากเขามองเลือดที่ปลายนิ้วเขามองความเศร้าลึกในดวงตาเขาไฟโกรธนั้นพลันสลายไปเหลือเพียงความเหนื่อยล้าและสับสนไม่สิ้นสุดเรากลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้วทำไมเจ้ารู้ทั้งรู้เจ้าดูห้องนี้สิเหมือนคุกขนาดใหญ่ไหมเจ้าขังข้าไว้ข้างในแล้วยังถามว่าทำไมข้าไม่เต็มใจข้าไม่ได้ขังเจ้าข้าแค่อยากมอบสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกให้เจ้าทั้งหมดไม่ให้เจ้าต้องลำบากอีกไม่ให้เจ้าต้องหิวโหยอีกไม่ต้องทนดูสีหน้าใครอีกแต่ข้าไม่ต้องการแบบนั้นข้าอยากมีอิสระอยากมีลานบ้านที่แดดส่องถึงอยากปลูกผักเลี้ยงเป็ดอยากคุยเล่นโดยไม่ต้องระวังทุกคำเวลาข้าโกรธก็อยากผลักประตูเดินออกไปได้ไม่ใช่เป็นเหมือนตอนนี้เหมือนนักโทษคนหนึ่งนักโทษหรือเจ้าคือฮองเฮาที่ข้าแต่งตั้งคือสตรีสูงศักดิ์ที่สุดในใต้ล่านกขังที่สูงศักดิ์ที่สุดต่างหาก
ข้าจ้องเขาไม่ยอมถอยแม้แต่น้อยเราสองคนเหมือนสัตว์ร้ายที่ตาแดงจากการฆ่าฟันเปลวไฟแตกเสียงซ่าหยดน้ำดังติ๋งๆรอยเลือดบนหน้าผากเขาในแสงเทียนสลัวดูน่ากลัวผิดปกติได้ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าอยากหนีแค่ไหนข้าก็จะตามหาเจ้าเขาค่อยๆขยับเข้ามาแรงกดดันหนักหน่วงทำให้ข้าถอยไม่รู้ตัวถอยจนแผ่นหลังจนกำแพงอีกเย็นเฉียบเขายื่นแขนมาปลายนิ้วเย็นช้อนคางข้าขึ้นบังคับให้ข้าจ้องดวงตาที่ลุกโชนของเขาเมื่อข้าทำสำเร็จลมหายใจเขาปัดผ่านแก้มข้าเสียงทุ้มต่ำเหมือนคนเสียสติเมื่อฉูจะวินโตพอให้เขาแบกแผ่นดินนี้ได้ข้าจะไปกับเจ้าเสียสติไปแล้วใช่ข้าเสียสติแล้วตั้งแต่วันที่เจ้ายื่นน้ำข้าวถ้วยนั้นให้ข้าตั้งแต่วันที่เจ้าโยนรองเท้าผ้าคู่นั้นให้ข้าก็เสียสติไปแล้วเดี๋ยวกระวง4 ปีมานี้สิ่งเดียวที่ทำให้ข้าฝืนมีชีวิตกลับมาก็คือเจ้าคือความหวังเดียวว่าข้าต้องกลับมาแต่งกับเจ้าให้เจ้ามีวันที่ดีที่สุดเจ้าไม่ต้องทนลำบากอีกเขาปล่อยข้าแล้วถอยไป1 ชี้ที่อกตัวเองแล้ว4 ปีของข้าคืออะไรข้าเอาเลือดเอาชีวิตไปแลกเพื่ออะไรน่าขำใช่ไหมเพียงคำยินชาของเจ้าก็ทำเอาหูข้าอื้อไปหมดข้ามองดวงตาแดงก่ำของเขามองแผลบนหน้าผากที่มีเลือดไหลมองร่างที่สั่นเบาๆเพราะโทสะความแค้นความไม่ยอมทั้งหมดไฟโกรธทั้งหลายค่อยๆจางลงเหลือเพียงความเจ็บปวดใจที่ลบไม่ออกบุรุษที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจตอนนี้กลับเหมือนแม่ทัพบาดเจ็บที่ถูกบีบจนแผลเต็มตัวเขาคือจันเฟิงคนเดิมยังเป็นคนที่ดิ้นรนอยู่ในโคลนก้มหน้าตีเหล็กในร้านเก่าและตะโกนใต้ต้นไม้แห้งหัวหมู่บ้านว่าจะกลับมาแต่งกับข้าเพียงแต่สิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการหม่อมฉันอย่าเรียกข้าแบบนั้นหากเจ้าไม่ยอมพรุ่งนี้ข้าจะมีราชองค์การพิธีสถาปนาฮองเฮาจะไม่เปลี่ยนหากเจ้าเกลียดข้าก็ขอให้เห็นแก่พ่อแม่เจ้าเมื่อครูเจ้าพูดจริงหรือเจ้าบอกว่าจะสละทุกอย่างรอวันที่เขาแบกแผ่นดินได้แล้วไปกับข้ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำจะพิสูจน์ยังไงเจ้าอยากให้ข้าพิสูจน์อย่างไรข้าขอราชองค์การ1 ฉบับว่าอย่างไรให้เขียนให้ชัดวันหน้าเมื่อชูจะวินเติบใหญ่บริหารบ้านเมืองได้เจ้าต้องสละราชบัลลังก์ส่งต่อให้ชูจะวินราชองค์การนั้นต้องอยู่กับข้าดวงตาเขาหดวูบเห็นชัดว่าไม่คิดว่าข้าจะขอเช่นนี้ราชองค์การส่งบัลลังก์อยู่ในมือฮองเฮาในอนาคตก็เหมือนเขามอบดาบถึงตายให้ข้าด้วยตัวเองหากขุนนางที่กบฏก็ใช้มันก่อคลื่นใหญ่ได้ทุกเมื่อความเงียบเหมือนความตายมีเพียงประกายไฟที่ไหวอย่างไม่สงบเขาจ้องข้าเวลาค่อยๆไหลผ่านนานจนข้าคิดว่าเขาจะโกรธได้เอาผู้กันกับหมึกมาพิธีแต่งตั้งฮองเฮายิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์ทั้งเมืองประดับผ้าแดงเขียวคือคักกว่าวันเทศกาลข้าสวมชุดหงส์และมงกุฎหนักอึ้งถูกเขาจับมือไว้ค่อยๆก้าวขึ้นบันไดสูงจนเวียนหัวรับการคำนับจากขุนนางและประชาชนขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีขอฮองเฮาทรงพระเจริญพันปีพันปีเขากุมมือข้าแน่นจนฝ่ามือร้อนเผาเอียงหน้ามาเรียกด้วยเสียงที่มีเพียงเรา2 คนได้ยินเยาวกระวงอย่ากลัวน้ำเสียงเย็นชากลับมีความปลอบโยนประหลาดเหมือนตอนเด็กในป่าลึกมืดมิดเขาเคยจับมือข้าไว้ตามข้ามาข้ารู้สึกว่าร่างตัวเองคลายลงเล็กน้อยบนจุดสูงสุดนั้นลมเย็นบาดกระดูกข้ามองผู้คนมากมายด้านล่างนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามอบให้ข้าสูงส่งจนหนาวเข้ากระดูกหลังพิธีใหญ่ยังมีขั้นตอนซับซ้อนกว่าเดิมข้าย้ายเข้าตำหนักเฟิ่งอีที่หรูหราโออาอัญมณี2 ประกายแพร่หมายกองเป็นภูเขาแต่ข้ากลับรู้สึกหนาวกว่าตำหนักหลานซิงเหมือนอยู่ในสุสานใหญ่ที่ฟุ่มเฟือยจันเฟิงตอนนี้คือโอรสวรรค์เขาทำตามสัญญาของเขาแทบทุกคืนเขาค้างที่ตำหนักเฟิ่งอีไม่ว่าฝนหรือลมแม้ราชกิจจะถาโถมแต่การหมกตัวในวังหลังทำให้เกิดเสียงคัดค้านใหญ่โตแต่เขาใช้วิธีเด็ดขาด
เหมือนนำทัพที่เขาสร้างขึ้นเองกระลูกศรและคมดาบทุกทางจากตำหนักเฟิ่งอีเขาพูดน้อยมากมาถึงก็เงียบอ่านฎีกาบางครั้งจนดึกดื่นแสงไฟส่องใบหน้าจริงจังของเขาข้าก็นั่งอ่านหนังสือหรือเมยอยู่ข้างๆเงียบเหมือนสุสานแต่กลับสงบอย่างประหลาดบางครั้งเขาเงยหน้ามองข้าทันทีแววตาลึกซึ้งเหมือนกำลังครุ่นคิดและมีความอ่อนแอที่อ่านยากซ่อนอยู่ทุกครั้งที่เป็นเช่นนั้นข้าจะก้มหน้าหลบสายตาเขาราชองค์การที่ผูกชะตาเขาไว้กับการจากไปของข้าเหมือนก้อนเหล็กร้อนแดงฝังอยู่ลึกสุดในใจข้าคอยเตือนอยู่ทุกเวลาความตึงเครียดเปราะบางและแปลกประหลาดระหว่างเราเปลี่ยนไปในบ่ายวันธรรมดาวันหนึ่งท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนใหญ่กำลังมาข้านั่งริมหน้าต่างมองลานในวังที่ไร้ชีวิตชีวาขันทีน้อยคนหนึ่งยกชามยาดำๆเข้ามาท่าทางลับๆล่อๆนายหญิงถึงเวลาดื่มยาแล้วกลิ่นแรงจนขมและเหม็นชุนจนคนเวียนหัววางไว้ตรงนั้นเถอะฝ่าบาทรับสั่งไว้ต้องดูให้นายหญิงดื่มตอนร้อนข้าขมวดคิ้วยานี้เป็นยาบำรุงคันจากสำนักหมอหลวงข้าดื่มมาเกือบ30 วันแล้วทุกครั้งเป็นหลี่กงข้างกายฮ่องเต้ยกมาด้วยตัวเองดูจนข้าดื่มหมดจึงไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่เจ้าทูนายหญิงวันนี้หลี่กงไม่ค่อยสบายจึงให้กระหม่อมมาแทนข้ายกชามยาขึ้นน้ำยาดำสนิทสั่นไหวสะท้อนใบหน้าซีดของข้ามีอะไรผิดปกติถึงยาก่อนหน้านี้จะเหม็นแต่ไม่ฉุนถึงเพียงนี้เหมือนถูกใส่อะไรเพิ่มชามยาหกลงพื้นเปื้อนเป็นคราบดำกว้างกระหม่อมผิดไปแล้วกระหม่อมผิดไปแล้วกระหม่อมผิดไปแล้วรีบร้อนอะไรซุ่มซ่ามจริงไปเอาน้ำเย็นมาล้างพื้นพะยะค่ะพะยะค่ะพอเขาออกจากห้องข้าก็พุ่งไปที่โต๊ะเครื่องแป้งทันทีรีบเปิดช่องลับใต้แผ่นอิฐอย่างรวดเร็วหยิบราชองค์การสีทองเข้มออกมายัดซ่อนไว้ในแขนเสื้อหนาหอบหายใจเหมือนคนใกล้ขาดใจประตูที่พังอยู่ถูกผลักเปิดอีกครั้งแต่คนที่เข้ามาไม่ใช่ขันทีน้อยคนนั้นเป็นฝูหลิวนางหน้าซีดเผือดในมือยกอ่างน้ำเย็นสั่นจนหกเต็มพื้นนายหญิงรีบเช็ดเถอะขันทีเมื่อครู่อยู่ไหนถูกท่านจูอิงจับตัวไปแล้วอยู่ใต้ชายคาด้านนอกข้าเห็นกับตาเห็นอะไรเขามีพิรุธแขนเสื้อในแขนเสื้อเขาซ่อนของไว้เหมือนห่อกระดาษเล็กๆท่านจูอิงค้นเจอแล้วฝ่าบาทกำลังสอบสวนอยู่ช่วงบ่ายที่เหมือนฟันร้ายถูกฉีกเปิดข้าได้ยินเสียงของจูอิงเย็นเยียบดังน้ำค้างแข็งพูดข้าพิงปลอกประตูแง้มออกเป็นช่องเล็กๆขันทีน้อยเมื่อครู่นอนกองบนพื้นเหมือนโคลนเน่ารองเท้าทหารของจูอิงเหยียบฝ่ามือที่เหลือดีของเขาไว้และบดอย่างแรงเสียงกระดูกแตกดังกรอบแสบหูขันทีน้อยร้องโหยหวนเหมือนวัวถูกเชือดจันเฟิงยืนอยู่ห่างออกไป3 ก้าวใครสั่งเจ้าเป็นเท่เฟยหุยนางกำนันหวังเป็นคนเอายาให้ข้าบอกว่าจะทำให้ฮองเฮาตั้งครรภ์ไม่ได้ตลอดไปฝ่าบาทเป็นเท่เฟยหุยอดีตสนมของฮ่องเต้พระองค์ก่อนน่ามีเหตุใดต้องทำร้ายข้าจันเฟิงค่อยๆหันมาในดวงตามีไอสังหารเต็มฟ้าสายตาเขาทะลุช่องประตูมาฟาดบนหน้าข้าเขาเห็นความหวาดกลัวในตาข้าและเห็นสีทองเข้มในแขนเสื้อข้ากลายมนราชองค์การรูม่านตาเขาหดวูบแล้วไอสังหารที่พรุ่งพล่านกลับค่อยๆถูกกดลงอย่างประหลาดเหมือนถูกฝืนกดกลับไปลึกๆเขาสายหน้าให้จูอิงเบาๆอย่างแนบเนียนปลายเท้าจูอิงขยับออกทันทีขันทีน้อยนอนอยู่บนพื้นอิฐมีแต่ลมหายใจออกไม่มีหายใจเข้าลากออกไปที่เฟยหุยที่ปิดตำหนักสำนึกผิดหากไม่มีราชองค์การห้ามออกจากวังบ่าวไพร่ของนางตีให้ตายทั้งหมดเขายกเท้าเดินมาหาข้าผลักประตูเปิดพาลมเย็นที่เต็มไปด้วยกลิ่นเลือดเข้ามาฟูหลิวขาอ่อนไปนานแล้วข้าสั่งให้นางออกไปฟูหลิวคลานออกไปอย่างลนลานเจ็บไหมกลัวข้าหรือกลัวว่าข้าจะผิดสัญญาเลยคิดจะเอาราชองค์การคืนไปหรือไม่ใช่เหยากระวงในวังหลวงแห่งนี้คนไม่เหี้ยมก็ยืนไม่มั่นหากข้าไม่ลงมือ
พรุ่งนี้คนที่ถูกเล่นงานจนตายอาจเป็นเจ้าและลูกของเราเท่เฟยหุ้ยเป็นสนมโปรดของฮ่องเติ้งก่อนตระกูลนางมีอำนาจมากหลานสาวนางอยากเข้าวังนางรับเจ้าไม่ได้ยิ่งรับลูกเจ้าไม่ได้แผ่นดินนี้เยาวกวงตั้งแต่ขึ้นบัลลังก์ที่นี่เคยเป็นลานหลังบ้านให้ปลูกผักเลี้ยงไก่ได้หรือราชองค์การฉบับนั้นเจ้าต้องเก็บไว้ให้ดีนั่นคือคำสาบานที่ข้ามอบให้เจ้าเจ้าเป็นโซ่ตรวนของข้าปล่อยให้มันอยู่ในมือเจ้าข้าจึงจะจำได้ทุกลมหายใจว่าข้าเป็นใครและต้องการอะไรยังเจ็บอยู่ไหมเสียงเขาเบามากแฝงความสั่นไหวที่แทบมองไม่ออกข้าโบกมือไม่รู้ทำไมน้ำตากลับไหลลงมาบ่าวในตำหนักเท่เฟยหุ้ยถูกกวาดล้างจนหมดกลิ่นข้าวชื้นถูกกำยานกลบไว้ในท้องพระโรงเกิดคลื่นใหญ่เหล่าผู้ตรวจการภูเขาเบื้องหน้ากล่าวโทษจันเฟิงว่าโหดเหี้ยมเขานั่งบนบัลลังก์มังกรฟังอย่างไร้คลื่นอารมณ์รอจนขุนนางตะโกนจนคอแห้งจึงค่อยตรัสช้าๆเรื่องในวังหลังเราย่อมรู้ดีพวกเจ้ามีเวลาว่างเช่นนี้สู้ไปคิดวิธีให้ราษฎรชายแดนอิ่มท้องดีกว่าราชสำนักจึงสงบลงชั่วคราวตำหนักเฟิงอีกลับมาเงียบอีกครั้งแต่บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วราชองค์การฉบับนั้นเหมือนศิลาลับลวงตั้งกันกลางระหว่างเรามันเตือนเราถึงคำสัญญาและคลายสายเชือกที่ตึงขาดนั้นอย่างประหลาดจันเฟิงยังคงไม่ค่อยพูดแต่ไม่นานเขาก็เริ่มนำของเล่นมาให้บางครั้งเป็นผักป่าหลายต้นบางครั้งเป็นไข่นก2 ฟองจนกระทั่งวันหนึ่งแขนเสื้อเขาตุงกลมๆข้าจ้องเขาเงียบๆเขาล้วงลูกเจี๊ยบ2 ตัวออกจากอกเสื้อร้องจิบจิบตัวนุ่มนิ่มข้าถึงกับนิ่งค้างไปจับมาจากไหนห้องเครื่องบอกจะเอาไปต้มน้ำแกงเสียงดังน่ารำคาญเขายื่นลูกเจี๊ยบตัวสั่นทั้ง2ใส่ฝ่ามือข้าเลี้ยงไว้แก้เหงาเถอะไม่ให้มันตายก็พอพูดจบก็หันไปจมกับกองดีกาสูงเป็นภูเขาข้าเห็นใบหูเขาแดงเรื่อยอย่างเขินอายจึงอดยิ้มบางๆไม่ได้ตอนจันเฟิงพลิกอ่านดีกาสายตาที่เหลือบมายังท้องข้าแฝงความคาดหวังที่อ่านยากเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นช่วงใกล้คืนส่งท้ายปีชายแดนเหนือก่อกบฏอีกครั้งทหารหูที่แตกหนีไปรวบรวมชนเผ่าบ้าคลั่งหลายกลุ่มฝ่าหิมะและลมหนาวปล้นฆ่าชายแดนอย่างโหดเหี้ยมดีกาขอความช่วยเหลือถูกส่งเข้าเมืองหลวงขุนนางหวาดกลัวถกกันว่าจะรบหรือสงบวุ่นวายไปทั้งท้องพระโรงจันเฟิงขังตัวเองในห้องทรงอักษร2 วัน 2 คืนตอนออกมาเบ้าตาลึกโหลหนวดคราวเต็มหน้าแต่แววตาคมกริบเขาตัดสินใจด้วยลายพระหัตถ์จะนำทัพออกรบเองพวกหูเกรงกลัวแค่ดาบของข้าหากไม่ตีพวกเดรัจฉานนั่นให้พังชายแดนไม่มีวันสงบข่าวลือพัดเข้าวังหลังยิ่งทำให้ผู้คนตื่นตระหนกตอนเขาก้าวเข้าตำหนักเฟิงอีข้ากำลังดูไก่อ้วน2 ตัวคุยรำข้าต้องไปชายแดนเหนือแขนที่กำลังถือรำแข็งค้างรำหกเต็มพื้นอิฐไก่2 ตัวตกใจจนกระพือปีกุ่นวายอย่างเร็ว3 เดือนอย่างช้า1 ปีราชสำนักให้เสนาบดีดูแลวังหลังข้าจัดการไว้แล้วอะไรนะหนิงเซิ่งหลิวกับนางกำนันเก่า2 คนที่ไว้ใจได้ส่วนจูอิงเขาล้วงของสิ่งหนึ่งออกจากอกเสื้อเป็นแผ่นตราสีดำแข็งถือแล้วหนักมือด้านหน้าสลักหัวสัตว์ร้ายไว้1 หัวตราทหารเก็บไว้ในเมืองหลวงมีเล่ห์กลข้าไม่กล้าประมาททหารมรณะทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในเงามืดจำตรานี้ไว้ให้ดีปกป้องตัวเองแล้วรอข้ากลับมาทำไมถึงให้ของนี้กับข้าของนี้อันตรายกว่าราชองค์การนั้นเสียอีกราชองค์การเกี่ยวกับทางถอยของเขาแต่ตราทหารนี้เกี่ยวกับชะตาของทั้งแผ่นดินเขาจ้องข้านั้นอยู่ครู่หนึ่งแววตานั้นซ่อนความรู้สึกมากมายพระเจ้าคือทางเดียวของข้าเยาวกวงช่วยข้าเฝ้าบ้านให้ดีวันที่เขาออกเดินทางหิมะตกหนักมากข้ายืนอยู่บนกำแพงเมืองอันเข้มงวดสวมเสื้อขนสัตว์หนักอึ้งลมหนาวเหมือนคมมีดกรีดผิวจนเจ็บใต้กำแพงคือกองทัพชุดเกราะดำอาวุธสะท้อนน้ำค้างแข็งเข
เขาสวมเกราะดำทั้งตัวนั่งบนม้าศึกสีมืดเหมือนดาวพิฆาตเย็นเยือกเขายกมือฝ่าหิมะที่บดบังฟ้าฝ่าความว่างเปล่ายาวไกลสายตาจับแน่นอยู่ที่ข้าเม้มปากแน่นเหมือนถูกอะไรหนักๆทุบลงที่อกจากนั้นเขากระตุกบังเหียนแรงๆเสียงกระสึกกรีดผ่านลมแรงกระแสเหล็กสีดำมุ่งขึ้นเหนือข้ายืนนิ่งอยู่ที่เดิมมองกองทัพสีดำสายนั้นค่อยๆหายไปปลายฟ้าสีเทาในมือกำตราทหารเหล็กดำไว้แน่นและม้วนราชโองการที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อบ้านข้าพึมพำคำนั้นอย่างเหม่อลอยเพิ่งตระหนักว่าคุกสีทองแห่งนี้กดทับข้าหนักเพียงใดเขาจากไปแล้วทิ้งทั้งเมืองหลวงกับตราทหารหนักอึ้งไว้ในมือข้าทั้งหมดราชสำนักดูเหมือนเงียบสงบแต่ใต้ผิวน้ำกลับเดือดพล่านเสนาบดีว่าราชการได้มั่นคงกดความคิดชั่วที่เริ่มขยับไว้ได้วังหลังยิ่งระแวงไปทุกสิ่งแม้ที่เฟยหุ้ยถูกขังแน่นหนาแต่อำนาจตระกูลนางซับซ้อนเกินคาดสายตาที่คอยจับจ้องและซ่อนเจตนาฆ่าไว้ใต้น้ำเหมือนเขี้ยวพิษของแมลงร้ายล็อกแน่นอยู่ที่ตำหนักเฟิ่งอีจูอิงกลายเป็นหอกและโลกของข้าเขาเดินในเส้นทางลับอย่างเงียบงันพาทหารมรณะที่เงียบไม่แพ้กันภายใต้คำสั่งประทหารเฝ้าตำหนักเฟิ่งอีอย่างแน่นหนาและคุมทางเชื่อมกับภายนอกทั้งหมดแม้ไก่หมาไม่สงบก็หนีสายตาเขาไม่พ้นฝูหลิวกลายเป็นหูของข้าร่างผอมบางของนางวงเวียนทั่ววังในเก็บข่าวซุบซิบที่ได้ยินกลับมารายงานข้าไม่ตกหล่นสักคำพวกของที่เฟยหุ้ยแอบเปลี่ยนชื่อและด่าฝ่าบาทลับหลังนายหญิงบิดาของกุ้ยเฟยหลี่ด่าเสนาบดีต่อหน้าท้องพระโรงว่าเผด็จการทุกคำล้วนแอบเสียดสีท่านยาบำรุงคันจากห้องเครื่องสีแปลกอีกแล้วความเงียบแข็งที่กดทับใต้ผ้าห่มข้าเหมือนเหล็กร้อนเย็นเยือกชิ้นหนึ่งทุกคืนทับหนักบนแผ่นหลังข้าบังคับตัวเองอ่านฎีกาแห้งๆเหล่านั้นฟังการประชุมระหว่างเสนาบดีกับขุนนางเก่าทำเหมือนฮองเฮาที่นิ่งสุขุมคนหนึ่งไม่ใช่เพราะอยากครองอำนาจแค่อยากเฝ้าบ้านที่เขาฝากไว้ให้ดีและยิ่งกว่านั้นเพื่อรักษาคำสัญญาที่ปวดร้าวในแขนเสื้อการเวลาไหลผ่านความรอคอยทรมานวันแล้ววันเล่าข่าวจากชายแดนเหนือสว่างบ้างมืดบ้างข่าวชนะทำให้วังในวังภาระลงได้ชั่วครู่ข่าวร้ายกลับยืดความเงียบงันให้รุนแรงขึ้นทุกครั้งที่เห็นทหารส่งข่าวหน้าตาร้อนรนบุกเข้ามาในเมืองหลวงหัวใจข้าก็แทบพังอยู่ที่ลำคอจนกว่าจะอ่านฎีกาชัดและไม่มีข่าวร้ายถึงที่สุดนั้นข้าจึงค่อยๆวางใจได้วันที่23 เดือน 12เส้นเทพเตาในตำหนักประดับโคมไฟสีสดแต่ไร้ความอึมครึมลึกๆไม่ออกชายแดนไร้ข่าวยืนยันมาเกือบ30 วันแล้วเหลือเพียงข่าวลือสับสนไม่กี่สายหรือว่าฮ่องเต้ถูกลอบทำร้ายไม่รู้เป็นตายหรือว่ากองทัพถูกหิมะใหญ่ตัดเสบียงข่าวลือเหมือนหมอกพิษแผ่ไปทั่วเมืองหลวงตระกูลเดิมของเท่เฟยหุ้ยทนไม่ไหวในที่สุดคมดาบกลางคืนทำให้ทั้งตำหนักเฟิ่งอีสะดุ้งตื่นนายหญิงเกิดเรื่องใหญ่แล้วประตูหน้าถูกวางยาจูอิงและแม่ทัพจูอิงอยู่ไหนถูกพวกกบฏถ่วงไว้ที่ประตูวังหน้ามาไม่ทันแน่เสียงฝีเท้าและอาวุธใกล้เข้ามาเรื่อยๆเหมือนทะลุกระดาษหน้าต่างแสงเลือดน่ากลัวว่าเข้ามาในห้องฮองเฮาข้าน้อยรับคำสั่งจากหุ้ยกัวกงเชิญพระองค์เสด็จไปด้วยบอกว่าเชิญที่จริงคือจับตัวข้าเปิดผ้าห่มออกล้วงตราทหารเหล็กดำหนักมือออกมาฝูหลิวข้าน้อยอยู่นี่ไปเป่านกหวีดที่หน้าต่างหลังยาว3 เส้น 2เร็วฝูหลิวกัดฟันแน่นพุ่งไปที่หน้าต่างหลังเร็วเหมือนปลาไหลเปิดประตูหากไม่เปิดอย่าโทษที่ข้าน้อยล่วงเกินก้อนประตูถูกกระแทกอย่างบ้าคลั่งส่งเสียงดังหน้าหวาดหวั่นข้ากำตราทหารแน่นจนข้อนิ้วซีดแขนอีกข้างกอดท้องไว้โดยไม่รู้ตัวลูกน้อยที่บังเอิญถูกหมอหลวงตรวจพบยังไม่ทันให้ทุกคนรู้กลับมีสายเลือดที่ดื้อรั้นนักประตูใหญ่สุดท้ายก็ถูกพังเข้ามากองทหารเกราะเหล็กเปื้อนเลือดสีหน้าน่ากลัวบุกเข้ามาในห้องแสงดาบและเงาคนส่องเต็มห้องนอนฮ่าขออภัยด้วยลู่จือไปเถอะขณะที่เขายื่นมือจะคว้าข้าลูกธนูดำดอกหนึ่งกรีดผ่านลมหนาวพุ่งเข้ามาจากประตูที่เปิดกว้างแทงทะลุของโจรคนนั้นอย่างแม่นยำเลือดพุ่งกระฉูดรอยยิ้มบ้าคลั่งบนหน้าเขาแข็งค้างแล้วล้มตึงลงอย่างหนักคุ้มกันนายหญิง
เสียงตะโกนต่ำเย็นแฝงความโกรธถึงกระดูกดังก้องราฟ้าผ่าคือจู่อิงเขาปรากฏที่ธรณีประตูเหมือนผีร้ายทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือดดาบว่างในมือยังหยดเลือดด้านหลังคือทหารเกราะดำบนเกราะเหล็กนั้นมีตราลับที่ผู้คนไม่รู้จักเปล่งแสงเงินวาววับประธานอยู่ที่นี่เหมือนฝ่าบาทเสด็จด้วยพระองค์เองพวกกบฏบังอาจคิดชิงบัลลังก์จับกุมให้หมดเสียงตอบรับดังกึกก้องจนแผ่นดินสะเทือนทหารมรณะเกราะดำเหมือนคลื่นมืดกลืนกินกลุ่มคนที่บุกเข้าห้องทันทีดาบหอกระบี่วุบไหวเศษชิ้นเนื้อปลิวว่อนเสียงร้องโหยหวนปนเสียงด่าและเสียงลมหายใจขาดห่วงอัดแน่นในหูกลิ่นเลือดคาวแผ่กระจายออกมาข้ายืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายและเลือดกอดท้องไว้แน่นมองจู่อิงยืนขวางอยู่ตรงหน้าข้าเหมือนยมราชฟันโจรทุกคนที่พยายามเข้ามาใกล้ดาบว่างในมือเขาฟันขาดอย่างเลือดเย็นข้ามองทหารเกราะดำเหล่านั้นใช้เลือดเนื้อของตัวเองก่อเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครข้ามได้กระทหารในมือร้อนเผาไม่ใช่เพราะการฆ่าฟันแต่เพราะมันแบกความหวังที่กดทับถึงซี่โครงและใช้ชีวิตเป็นเดิมพันการต่อสู้สงบลงอย่างรวดเร็วหรือควรเรียกว่าเป็นการกวาดล้างเลือดกบฏที่วางแผนมานานเจอเกราะดำที่ระวังตัวอยู่ก่อนเมื่ออยู่ตรงหน้าก็ปรอกเหมือนน้ำแข็งบางทั้งในและนอกประตูศพเกลื่อนพื้นเลือดไหลเหมือนน้ำพุตอนหุ้ยที่เฟยถูกทหารของเขาลากออกมาปิ่นมุกหลุดกระจายท่าทางเหมือนคนเสียสตินางด่าทอข้าอย่างชั่วร้ายแต่เสียงถูกปิดทับอย่างรวดเร็วจู่อิงคุกเข่าต่อหน้าข้ากองทหารเกราะเหล็กออกจากกำแพงเมืองแล้วกบฏถูกปราบเรียบขอพระองค์มีบัญชาข้ามองซากความวุ่นวายเหมือนสุสานนี้กลั้นอาการคลื่นไส้ไว้สุดแรงกวาดล้างวังในผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดลงโทษหนักปิดประตูวังคุมทุกตำหนักไว้ห้ามผู้ใดอาศัยสบกับความวุ่นวายรับบัญชาน้ำอุ่นถูกยกเข้ามาข้าถูกคราบเลือดเหนียวแดงในฝ่ามือจนสั่นสะท้านไปทั้งตัวและยิ่งตระหนักชัดขึ้นว่าคลื่นใหญ่ในคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นอำนาจนอกวังยังอาจแหวงกัดได้ทุกเมื่อข้าเดินเข้าห้องนอนหยิบราชองค์การสีทองที่ซ่อนอยู่ออกมาจากแขนเสื้อวางไว้ข้างตราทหารเหล็กดำเย็นเฉียบหนึ่งคือคำสาบานหนึ่งคือความแข็งแกร่งหนึ่งผูกกับความปวดร้าวหนึ่งผูกกับการเฝ้าบ้านหนักกว่าภูเขาหมื่นลูกมือข้าค่อยๆวางบนท้องที่ยังเรียบอยู่ตรงนี้คือความหวังใหม่จันเฟิงเจ้าต้องมีชีวิตกลับมานี่ระหว่างเรายังไม่จบการกบฏในเมืองหลวงถูกบีบตายอย่างรวดเร็วจวนหุ้ยและพวกพ้องถูกโค่นจนสิ้นเหล่าขุนนางที่เกี่ยวข้องข้าใช้ตราทหารกวาดล้างดึงดาบออกจากฝักใช้วิธีเด็ดขาดกฎเมืองหลวงที่เกือบพังทลายไว้หลายวิธีโหดเหี้ยมแต่ยามกับขันต้องใช้หมากกับขันเสนาบดีและแม่ทัพเก่าที่ภักดีต่อฮ่องเต้ยอมรับอย่างเงียบงันฮ่องเฮาที่กล้าถือตราทหารในวังในบัญชาทหารมรณะปราบกบฏและฆ่าอย่างไร้ปราณีเพียงเท่านี้ก็พอให้หวาดกลัวพวกสุนัขกบฏที่คิดไม่ซื่อทั้งหมดข่าวชายแดนยังส่งมาเรื่อยๆข่าวชัดเจนมีเพียงศึกที่รุนแรงขึ้นทุกทียิ่งไม่ใหญ่โดดเดี่ยวชายแดนพวกหูบุกโจมตีอย่างบ้าคลั่งทุกครั้งที่ม้าเรือส่งข่าวเข้ามาเหมือนค้อนเหล็กทุบลงกลางใจข้าฝืนบังคับตัวเองให้กินฝืนบังคับตัวเองให้นอนเพื่อเล็ดเนื้อในท้องและเพื่อเฝ้าเมืองนี้ไว้รอเขากลับมาคืนส่งท้ายปีเก่ามีแสงจางจากตะเกียงข้านั่งลำพังในห้องหลักของตำหนักเฟิ่งอีอันเงียบงันบนโต๊ะมีอาหารเจวางไว้พอเป็นพิธีด้านนอกลมหนาวพัดกิ่งไม้แห้งฟูหลิวบอกให้ข้ากินสักหน่อยข้าโบกมือไม่หิวสายตาข้าตกลงในความมืดนอกห้องในหูเหมือนยังได้ยินเสียงเขาก่อนออกจากวังเดี๋ยวกระวงช่วยข้าเฝ้าบ้านให้ดีเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยไอชื้นและแผนร้ายนี้ตั้งแต่เมื่อไรถึงกลายเป็นแผ่นดินที่ข้าต้องปกป้องด้วยชีวิตเพราะพวกเขาหรือว่าเพราะสายเลือดที่เติบโตเงียบๆในท้องหรือพระราชองค์การที่ผูกด้วยความเจ็บปวดแม้ต้องตายก็ต้องรักษาไว้ไม่สิเสียงแตรยาวซ้อยๆดังขึ้นผ่าค่ำคืนฤดูหนาวอันอึดอัดจากไกลมาใกล้เสียงบ้าคลั่งที่ทำให้คนใจสั่นข้าผุดลุกขึ้นทันทีรู้แล้วในที่สุดก็รู้แล้วนั่นคือเสียงประกาศชัยประตูใหญ่ถูกผลักเปิดทหารม้าคนหนึ่งเต็มไปด้วยเลือดแทบดูไม่ออกว่าเป็นคนล้มลุกคลุกคลานเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยโคลนและเลือดนายหญิงชัยชนะครั้งใหญ่ฝ่าบาททรงนำทหารบุกเข้าค่ายใหญ่ของกษัตริย์หูตัดหัวกษัตริย์หูได้ด้วยพระองค์เองทั้งห้องเงียบลงทันทีเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวเราะสะท้อนก้องอยู่ในหูข้า
ฟาบาทตัดหัวกษัตริย์หูด้วยพระองค์เองฟาบาทยังมีพระชนความยินดีบ้าคลั่งที่อธิบายไม่ได้ซัดกลืนข้าเหมือนคลื่นยักย้ายทำลายความสงบที่ฝืนเข้าไว้ทั้งหมดดวงตาข้าพร่าเลือนร่างกายสั่นไหวฝูหลิวร้องเรียกคนมาพยุงข้านายหญิงเป็นอย่างไรบ้างเสื้อคลุมเอาเสื้อคลุมมาต้นมะสันเดือน3กองทัพเกราะเหล็กที่ข้ามภูเขาสายน้ำกลับมาเหมือนมหาสมุทรดาบหอกสีดำปรากฏขึ้นอีกครั้งที่เส้นฟ้าเมืองหลวงธงศึกโบกสะบัดสง่างเกราะเหล็กส่องแสงตะวันกระทบปลายหอกสะท้อนประกายเย็นแสบตาทำให้กองทัพที่กลับมาหน้าหวาดหวั่นกว่าเดิมราวกับกลับมาจากกองซากศพข้าสวมฉลองพระองค์ฮองเฮาหนักอึ้งนำขุนนางยืนอยู่บนกำแพงเมืองเข้มงวดมองไปยังหน้าขบวนทหารที่นิ่งสนิทท่ามกลางทหารม้าสีดำที่แข็งแกร่งเหนือผู้ใดเขายังสวมชุดดำรูปร่างยังเหมือนเดิมสูงสง่าดังภูผาเพียงแต่ไม่ใช่จันเฟิงคนเดิมเหมือนทั่วร่างเขาผ่านภูเขาซากศพมาแล้วมีกลิ่นอายกดดันเย็นเฉียบอย่างที่สุดกองทัพหยุดนอกประตูเมืองเขาพลิกตัวลงจากม้าท่าทางรวดเร็วเด็ดขาดถอดหมวกเกราะออกหนีบไว้ใต้แขนเงยหน้ามองข้าที่อยู่บนกำแพงเมืองอย่างแม่นยำลมเหมือนหยุดนิ่งในช่วงขณะนั้นเสียงชัยชนะอึกทึกเสียงชาวบ้านโห่ร้องยินดีกลายเป็นฉากหลังเรือนรางเขาจ้องข้าก็จ้องเขาคำพูดนับพันหมื่นจมอยู่ในความเงียบทันใดนั้นเขาก็ขยับตัวทีละก้าวหนักแน่นและดื้อรั้นก้าวขึ้นบันไดหินของกำแพงเมืองสายตาคนทั้งเมืองจับอยู่ที่ตัวเขาจับอยู่ทุกย่างก้าวที่เขาเข้าใกล้ข้าเมื่อเขามาถึงตรงหน้าข้าบนกำแพงเมืองเขาคุกเข่าข้างหนึ่งลงกระหม่อมไม่ทำให้เจ้าขายหน้าเสียงทุ้มกังวานแผ่ทั่วกำแพงเมืองไม่ใช่ฮ่องเต้เรียกฮองเฮาแต่เป็นสามีเรียกภรรยาเป็นชายที่ออกศึกกลับมารายงานเมียที่บ้านน้ำตาข้าทะลักออกมาทำให้ดวงตาพร่ามัวข้ายื่นมือออกไปมือสั่นๆแต่ใบหน้าเขาเบาๆรอยแผลใหม่เส้นนั้นน่ากลัวและสดชัดยังดีที่รอดกลับมาเขาจับข้อมือข้าแน่นฝ่ามือร้อนจนแสบเขาลุกขึ้นยืนสายตากวาดผ่านผู้คนแน่นขนาดด้านล่างผ่านเหล่าขุนนางเก่าที่หวาดหวั่นสุดท้ายกลับมาหยุดบนใบหน้าข้าแววตาอ่อนโยนและยึดมั่นข้ากลับบ้านแล้วเขากลับวังแล้วกระดานหมากในราชสำนักพลิกกลับโดยสิ้นเชิงด้วยศึกครั้งนี้เขายึดบัลลังก์ได้มั่นคงเต็มที่อำนาจรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดไม่มีใครกล้าก่อความวุ่นวายอีกวังในยิ่งสงบนิ่งเหมือนนกตกใจการปราบอย่างโหดเหี้ยมกวาดล้างโจรในวังหลังไปหมดแล้วไม่มีใครกล้ามองฮองเฮาที่ถือตราทหารและกล้าสั่งฆ่าคนอย่างไร้ปราณีเป็นหญิงบ้านนอกยากจนที่ใครจะบีบคั้นได้ตามใจอีกวันเวลาเหมือนย้อนกลับไปก่อนเขาออกศึกเขายังนั่งอ่านฎีกาทั้งคืนข้ายังดูแลตำหนักเฟิ่งอีเลี้ยงไก่อ้วน2 ตัวที่เริ่มดื้อเกินไปจนกล้าทิ้งรอยโคลนบนฉลองพระองค์แต่มีบางอย่างต่างไปโดยสิ้นเชิงเขาไม่ได้เงียบงันอีกต่อไปเพราะอ่านฎีกาจะเหนื่อยเขาจะยกมือเรียกข้าเรื่องพาหิมะทางเหนือใช้วิธีนี้ได้ไหมเงินบรรเทาน้ำท่วมที่ส่งไปแต่ละเมืองมีความเสี่ยงถูกยักยอกหรือไม่เจ้าเมืองคนนี้ทุจริตหลักฐานนั่นแล้วเจ้าคิดว่าควรไว้ชีวิตหรือควรประหารแรกข้าตกใจมากวังหลังไม่ควรยุ่งราชการเจ้าไม่ใช่คนของวังหลังเจ้าคือเหยากระวงที่นี่ข้าเชื่อเพียงเจ้าตั้งแต่นั้นแสงเทียนในตำหนักเฟิ่งอีมักสว่างถึงดึกเขาก็นั่งอ่านฎีกาข้าก็นั่งอ่านเอกสารที่เขาโยนมากองบนโต๊ะไม่เข้าใจก็ถามบางครั้งเขาอธิบาย2-3 ประโยคบางครั้งก็โยนสำนวนคดีทั้งชุดมาให้ข้าค่อยๆไปข้ากลับเริ่มอ่านความหมายจากตัวหนังสือแห้งๆเหล่านั้นได้มองออกว่าตรงไหนอาจมีเงื่อนงำตรงไหนควรให้คนเลือดใหม่มีโอกาสบางครั้งข้าเอ่ยความเห็นสัก2 คำเขาฟังแล้วพยักหน้าบางครั้งก็สายหน้าแต่ในแววตาเพิ่มความชื่นชมที่อ่านยากราชองค์การนั้นยังอยู่ลึกในใจข้าส่วนราชทหารข้าคืนให้เขาไปแล้วแต่ข้ารู้ดีว่ามีบางสิ่งกลับมาอยู่ในมือข้าแล้วไม่ใช่อำนาจฮ่องเต้แต่คือความกล้าที่จะยืนข้างเขาฝ่าพายุเลือดไปด้วยกัน